คะเสร็จแล้วจ้าโกโก้ใส่ด้วยค่ะน้ำอะไรเสร็จแล้วจ้าเอานมข้าวโพดแก้วนึงนมข้าวโพดแก้วนึงไข่มุกไหมคะวันนี้หนูทะลุออกมาจากกล้องแล้วทะลุมาแล้วแวะมาเที่ยวบ้างสั่งมาไกลเลยเหรอเสร็จแล้ว35ค่ะขอบคุณนะคะถ่ายรูปได้นะคะน้ำอะไรดูก่อนได้เลยค่ะขอบคุณนะคะน้ำอะไรดีเอาไข่มุกไหมคะไข่มุกนะคะรอแป๊บนึงนะคะทีนี้มารอบนี้คือออกผมตลาดเช้าเย็นกลางวันหนูอะหมดครบเลยใช่ไหมมีทุกวันเสาร์ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ